จิวหองพร้อมด้วยบ่าวไพร่ประมาณ30 คนน่ะบัดนี้หนีไปซะแล้วโจหิวก็รู้นะบัดนี้เองที่ว่าจิวหองที่กระทำการมาแต่ต้นแต่เริ่มเลยน่ะคือเอาเมืองมาออกแก่โจหิวอะทำมาเป็นอ่อนน้อมด้วยกระไรด้วยต่างๆนานาประการจนบัดเนี้ยเขาลวงเราโจหิวเพิ่งรู้ว่าจิวหองลวงให้มาต้องเด็กกลอุบายอย่างนี้นำทัพของตนเข้ามาสู่ที่อับที่จนแล้วตัวจิวหองและพรรคพวกก็หลบลี้หนีไปเสียฉะนี้โจหิวก็โกรธนักก็จริงว่าถ้าฉะนั้นเราก็ไม่กลัวสงครามเพียงนี้เจ้าชัยชนะให้จงได้และท่านแซ่โจนี่ก็แต่งให้เตียวเผาคุมทหารเป็นนายกองหน้ายกเข้าระดมตีทีเดียวชีเส้งที่ลกสุ่นใช้มาน่ะก็ขับฐานออกต่อสู้ด้วยเตียวเผาได้ประมาณ10 เพลงเตียวเผาทานกำลังฝีมือชีเส้งทหารเก่าผู้นี้มิได้ก็ชักม้าหนีกลับไปก็ไปบอกกับโจหิวว่าชีเส้งทหารเมืองกลางตังผู้นี้มีกำลังฝีมือมากนะข้าพเจ้ากลัวจะเสียทีจึงกลับมาแจ้งแก่ท่านให้ทราบโจหิวก็จึงว่าซึ่งชีเส้งเข้มแข็งนั้นท่านอย่าวิตกเลยไว้เป็นพนักงานเราจะตีให้แตกให้จงได้และโจหิวก็ให้เตียวเผาคุมทหาร20,000ยกไปตั้งซุ่มอยู่ข้างทิศใต้ให้สีเกียวคุมทหารอีก20,000ยกไปซุ่มอยู่ข้างทางทิศเหนือกำหนดว่าเราจะเป็นกองกลางยกเข้าไปรบล่อแล้วจะทำเป็นเสียทีถอยหนีออกมาให้ข้าศึกไล่ถ้าได้ยินเสียงประทัดสัญญาของเราแล้วให้ฐานทั้งสองข้างเนี่ยตีกระนาบออกมาเอาชัยชนะศัตรูให้จงได้โจหิววางแผนชนิดเตียวเผาสีเกี้ยว2 นายนี่ก็รับคำแล้วก็พาทหารไปซุ่มอยู่ตั้งแต่เวลากลางคืนฝ่ายลกซุ่นส่งชีเส้งไปแล้วเนี่ยจากนั้นลกซุ่นก็แต่งให้จูหวนจวนจ๋อง2 ปลัดทัพของตนเนี่ยคุมทหารนายละ30,000ยกลัดทางวกไปทางข้างหลังค่ายของโจหิวนี่ไปสกัดด้านหลังกำหนดว่าถ้าได้ทีแล้วให้จุดเพลิงขึ้นเมื่อเราเห็นแสงเพลิงจะได้ยกตีกระนาบเข้าไปฝ่ายท่านก็ตีกระนาบออกมาเห็นจะจับโจหิวได้โดยง่ายจูหวนจวนจ๋องก็รับคำยกฐานแยกกันรัดทางไปแต่เวลาค่ำทีนี้ข้างฝ่ายเตียวเผาที่โจหิวสั่งให้นำฐานมาซุ่มเนี่ยเห็นกองทัพจูหวนนี่แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นข้าศึกไม่รู้ว่าเป็นฐานเมืองกลางตังสำคัญว่าเป็นพวกกองตะเวนพวกเดียวกันเตียวเผาก็ขี่ม้าเดินเข้าไปถามจูหวนเด็กว่าจะไปทางไหนอย่างไรประการใดแต่จูหวนเนี่ยก็คือจูหวนเหมือนเตียวเผาขี่ม้าเดินเข้ามาถามเนี่ยจูหวนก็เลยเอาง้าวฟันเตียวเผาเสียตกมาตายไปเลยทหารทั้งพวกก็แตกตื่นโอลหม่านไปจูหวนเห็นได้ทีเช่นนี้ก็จุดเพลิงขึ้นเลยจวนจ๋องพร้อมทหารอีก30,000เห็นแสงเพลิงนั้นก็รีบโยกมาก็พบกับกองทัพของสีเกี้ยวที่มาซุ่มอยู่จวนจ๋องก็ขับฐานก็รบพุ่งฆ่าฟันทหารของสีเกี้ยวล้มตายเป็นอันมากทีเดียวสีเกี้ยวก็สู้ไม่ได้ก็พาฐานแตกหนีไปจูหวนจวนจ๋องทั้ง2 นายเนี่ยก็ขับฐานเข้าโจมตีค่ายโจหิวเลยทีเดียวฆ่าฟันกันตะลุมบอลเป็นโอลหม่านโจหิวแตกหนีออกจากค่ายพาฐานหนีไปทางตำบล
เหียบเสร็จก็พบกับกองทัพชีเซ้งขุนทหารเก่าแต่ครั้งจิวยี่ยังมีชีวิตอยู่นั่นพบชีเซ้งคุมฐานขึ้นมาเข้ามาไล่ฆ่าฟันฐานของโจหิวแตกเจริญอีกทหารของโจหิวต้องทิ้งเครื่องศาสตราวุธเสียกระจัดกระจายตัวโจหิวขับม้าหนีไปตามทางซอกเขาแต่ผู้เดียวก็ไปพบกับกากุ๋ยที่ตนสั่งประหารชีวิตกากุ๋ยห้ามปรามแล้วอย่าไปเชื่อมันมาลวงเอาจิวหองมันลวงโจหิวสั่งปลดกากุ๋ยแล้วเนี่ยนี่ตัวนี้มาแต่ผู้เดียวมาพบกากุ๋ยคุมฐานกองหนึ่งสวนทางลงมารับก็มีความยินดีโจหิวท่านขุนพลแท้โจนี่ก็จริงว่าทีนี้ข้าพเจ้าไม่ตายแล้วกากุ๋ยนั้นก็พาโจหิวลัดทางหนีมาได้โจหิวก็จริงว่าซึ่งท่านทัดทานข้าพเจ้าและข้าพเจ้ามิฟังท่านนั้นโทษข้าพเจ้าผิดหนักหนาขอท่านอย่าได้พยาบาทถือความเลยโจหิวต้องกล่าวขอลูกโทษตัวเองกับกากุ๋ยฝ่ายซูมาอี้นั้นรู้ว่ากองทัพโจหิวสิได้เข้าไปเสียทีแก่ข้าศึกแล้วฉะนั้นน่ะก็จึงให้ถอยทัพมาฝ่ายจูหวนจวนจ๋องสองปลัดซ้ายขวาแห่งกองทัพลกซุ่นที่ลกซุ่นส่งมาทำการเนี่ยเอาเมื่อได้ชัยชนะตีค่ายโจหิวแตกพ่ายไปแล้วก็เก็บยึดได้เครื่องศาสตราอาวุธเสบียงอาหารผู้คนที่มาเข้าเกลี้ยกล่อมด้วยประมาณ30,000ก็ยกกลับมาหาลกซุ่นก็หยุดฐานคอยท่าอยู่กลางทางเห็นจูหวนจวนจ๋องได้ผู้คนเสบียงอาหารเครื่องศาสตราวุธมามากก็ดีใจเมื่อชนะศึกแล้วชนี้ก็พากันยกกลับเมืองกังตังซุ่นกวนแจ้งว่าลกซุ่นชนะศึกกลับมาก็ดีใจก็พาขุนนางทั้งปวงออกไปรับกองทัพลกซุ่นถึงนอกเมืองแล้วค่อยเอาสัพพทนกั้นลกซุ่นเข้ามานี่เป็นการให้เกียรติกันอย่างสูงส่งแก่แม่ทัพผู้นำชัยชนะมาสู่ครั้นนายทัพนายกองทั้งปวงมาถึงพร้อมกันแล้วพระเจ้าซุ่นกวนก็จริงว่าซึ่งจิวหองคือผู้ที่ไปลวงนำเมืองไปมอบกับเขาจิวหองคนนี้พระเจ้าซุ่นกวนก็จึงตรัสว่าซึ่งจิวหองกระทำการครั้งนี้มีความชอบทำกลล่อลวงข้าศึกจนยอมตัดผมตัวเองสามารถเอาชัยชนะศึกได้ครั้งนี้นั้นตั้งจิวหองให้เป็นกวนไล่เหาขุนนางในทำเนียบแล้วก็ปูนบำเหน็จรางวัลแก่ทักแกล้วทหารเป็นอันมากลกซุ่นแม่ทัพหนุ่มก็จึงทูลพระเจ้าซุ่นกวนว่าโจหิวเสียทีแตกกลับไปครั้งนี้เห็นทักแกล้วฐานทั้งปวงจะบอบช้ำอิดโรยหนักอยู่ขอให้ท่านมีหนังสือไปถึงเมืองเสฉวนฉบับหนึ่งให้คงเบ้งยกทหารไปตีเอาเมืองลกเอียงเถิดนี่ลกซุ่นกล่าวแนะนำชนี้พระเจ้าซุ่นกวนก็เห็นด้วยจึงให้มีหนังสือบอกไปถึงเมืองเสฉวนตามถ้อยคำลกซุ่นทุกประการและขณะเมื่อโจหิวเสียทักแกล้วทหารแตกทัพกลับไปครั้งนั้นก็เป็นทุกข์ตรอมใจจนเป็นไข้มากลางทางครั้นมาถึงเมืองลกเอียงโจหิวอาการป่วยก็หนักเพียบลงและในที่สุดก็ถึงแก่ความตายฝ่ายซูมาอี้ครั้นยกทัพกลับมาถึงเมืองลกเอียงแล้วขุนนางทั้งปวงก็เข้ามาถามข่าวซึ่งโจหิวยกฐานไปทำการครั้งนี้เสียทีแก่ข้าศึกแต่กลับมาก็ชอบอยู่คือถูกละแต่ตัวท่านเนี่ยเป็น
แม่ทัพไปกองหนึ่งต่างหากกันจะได้แตกพ่ายเสียตะแกรงฐานทั้งปวงเหมือนกับโจหิวก็หามิได้ทหารทั้งปวงก็พร้อมมูลอยู่เหตุไหนจึงพลอยกลับมาด้วยเรานี่ก็เป็นเหตุผลที่ดีทีเดียวซูมาอี้ถูกถามด้วยปัญหาสำคัญเช่นนี้ซูมาอี้ก็จริงว่าซึ่งข้าพเจ้ายกทัพกลับมาทางนี้เพราะคิดว่ากองทัพเราก็เสียทีแก่เขาแล้วเกลือกว่าคงเบ้งมหาอุปราชแห่งเมืองเสฉวนจะรีบยกกองทัพมาตีเอาเมืองเตียงอันเราต้องระวังหลังอยู่จึงนำทัพกลับมาชนี้นี่คือเหตุผลของซูมาอี้ขุนนางทั้งปวงได้ฟังก็กลับเห็นว่าซูมาอี้เนี่ยกลัวตายหนีศึกกลับมาแล้วชนี้ไปไม่ได้รบรากับเขาสักหน่อยกองทัพโจหิวแพ้กองเดียวซูมาอี้หนีกลับมาอย่างนี้แล้วมาพูดชนี้เป็นการพูดอวดตัวขุนนางทั้งปวงก็ชวนกันเอามือปิดปากหัวเราะแล้วต่างคนต่างก็ลากลับไปที่อยู่คราวนี้เราก็ต้องกล่าวย้อนกันไปนิดนึงคือหลังจากที่รกซุ่นได้ชัยชนะกลับเข้าสู่กังตังแล้วก็ได้รับการปูนบำเหน็จยกย่องสรรเสริญด้วยความดีอกดีใจกันทั่วหน้าพระเจ้าสุนกวนกับขุนนางทั้งปวงถึงกับเสด็จออกไปรับลกซุ่นนอกเมืองเอาสัปทนกั้นลกซุ่นเข้ามารกซุ่นเนี่ยได้กราบทูลเป็นความสำคัญว่ากองทัพโจหิวแตกกลับไปครั้งนี้กำลังบอบช้ำอิดโรยขอให้มีหนังสือไปถึงเสฉวนให้คงเบ้งยกทหารมาตีเมืองลกเอียงเถอะเนี่ยพระเจ้าสุนกวนเห็นด้วยก็มีหนังสือไปยังเสฉวนทีนี้มากล่าวทางเสฉวนล่ะซึ่งความนี้เนี่ยก็ตรงตามที่ซูมาอี้บอกกล่าวแก่ฐานทั้งปวงที่ยกกลับมาเนี่ยกลัวคงเบ้งจะยกมาสิทีนี้กล่าวฝ่ายเสฉวนคือพระเจ้าเราเสียนได้แจ้งในหนังสือที่พระเจ้าสุนกวนให้มาเนี่ยเป็นใจความว่าบัดนี้เราให้ลกซุ่นคุมทหารไปกำจัดทหารพระเจ้าโจยอยเสียโจหิวผู้เป็นแท้เดียวกับพระเจ้าโจยอยก็ถึงแก่ความตายแล้วซูมาอี้ทหารเอกนั้นก็แตกหนีไปแล้วชาวเมืองลกเอียงก็กลัวฝีมือทหารในเมืองกังตังนักฝ่ายพระเจ้าเราเซียนก็ประกอบด้วยเกียรติยศมีตะแกรงทหารปรากฏเสมอกันควรเราทั้งสองเมืองจะเป็นแผ่นดินเดียวกันโดยทางราชมัยตรีและบัดนี้ทหารในเมืองลกเอียงก็อิดโรยอยู่แล้วขอให้ท่านแต่งทหารยกไปตีเอาเห็นจะได้โดยง่ายนี่เป็นใจความในหนังสือจากกังตังสู่เสฉวนจากพระเจ้าสุนกวนถึงพระเจ้าเหล่าเซียนเนี่ยพระเจ้าเหล่าเซียนได้แจ้งความในหนังสือชนี้ก็มีความยินดีก็มีหนังสือบอกไปถึงคงเบ้งซึ่งตอนนี้คงเบ้งมิได้อยู่ที่เสฉวนคงเบ้งไม่กลับเข้าเสฉวนเรียกว่าพ่ายแพ้มาแล้วก็อยู่ที่ฮันตงเป็นเมืองด่านอันสำคัญของเสฉวนนั่นแหละพระเจ้าเราเซียนมีหนังสือบอกไปถึงคงเบ้งนะเมืองฮันตงคงเบ้งได้แจ้งนั้นก็กะเกณฑ์ทหารพรักพร้อมแล้วก็จะยกทัพไปขณะเมื่อประชุมทหารพร้อมอยู่นั้นก็พอดีเกิดลมหัวด้วนเขาเรียกลมหัวด้วนพัดมาถูกกิ่งสนตรงหน้าโรงประชุมขุนนางหักสะบั้นลงมาทหารทั้งปวงก็ตกใจที่เกิดอัศจรรย์ขึ้นดังนี้คงเบ้งก็จับยามดูก็รู้ว่าบัดนี้ได้สูญเสียทหารเอกที่ยิ่งไปคนหนึ่งแล้วจับยามดูเนี่ยก็รู้ว่าทหารเอกตายแล้วเป็นมั่นคงแต่ยังไม่รู้ว่าใครเท่านั้นแหละคือรู้หลักว่าเสียทหารเอกคนหนึ่งละ
คงเบ้งก็บอกแก่ขุนนางทหารทั้งปวงว่าบัดนี้ทหารเอกเขี้ยวศึกของเจ้าเราตายเสียแล้วคงเบ้งบอกอย่างนี้บอกได้เท่านี้พอพูดขาดคำลงเท่านั้นทหารคนหนึ่งก็เข้ามาบอกว่าบัดนี้เตียวกองเตียวหองบุตรเตียวจูล่งหยุนจะขอเข้ามาหาท่านนี่คงเบ้งแจ้งดังนั้นเนี่ยก็รู้ทันทีเลยว่าจูล่งถึงแก่ความตายเสียแล้วคงเบ้งถึงกับกระทืบเท้าทิ้งจอกสุราลงเลยขณะนั้นเตียวกองเตียวหองบุตรเตียวจูล่งหยุนก็เข้ามาคำนับแล้วก็บอกว่าเมื่อเวลาเมื่อคืนนี้ประมาณ3 ยามบิดาข้าพเจ้าได้ถึงแก่ความตายแล้วรายงานเท่านี้คงเบ้งนั้นร้องไห้รักจูล่งเป็นอย่างยิ่งจนถึงกับสลบลงไปเลยครั้นฟื้นขึ้นมาแล้วก็จึงพูดว่าอันจูล่งนี้ถึงแก่ความตายไปชนิดเหมือนหนึ่งแขนซ้ายพระเจ้าเล่าเสี้ยนหักด้วยจูล่งเป็นนายทหารผู้ใหญ่เขี้ยวศึกมาคงเบ้งกล่าวดังนี้ทหารทั้งปวงในที่นั้นต่างก็พากันร้องไห้รักจูล่งทุกคนและคงเบ้งก็ให้บุตรจูล่งเนี่ยคือเตียวกองเตียวหองทั้ง2 คนเนี่ยนำความนี้ไปแจ้งแก่พระเจ้าเราเซียนณเมืองเสฉวนให้ทรงทราบพระเจ้าเราเซียนเมื่อได้ทราบความนี้จากบุตรทั้ง2ของจูล่งมากราบทูลความให้ทราบว่าจูล่งถึงแก่ความตายแล้วเนี่ยพระเจ้าเราเซียนเนี่ยก็ทรงพระกันแสงรำพันต่างๆนานาประการไปถึงความแต่หนหลังทั้งปวงก็ใช่สิกล่าวได้ว่าพระองค์พระเจ้าเราเซียนแต่ครั้งเป็นเยาวกษัตริย์เกิดจากอกจูล่งมีแหละมิผิดหรอกจูล่งถวายชีวิตช่วยพิทักษ์รักษาเยาวกษัตริย์น้อยแต่ครั้งกระนู้นนะทุ่งเต็งยางมานะสาหัสนักพระเจ้าเราเสียนทรงรำลึกถึงความหลังทั้งสิ้นทั้งปวงนี่แล้วก็ทรงพระกระแสงด้วยความอะไรรักเป็นที่ยิ่งนักแล้วก็สั่งให้แต่งการศพจูล่งไปฝังไว้ณที่สมควรและให้ปลูกเป็นศาลเทพารักษ์ไว้บูชามาจนตราบเท่าทุกวันนี้แต่ในที่นี้เป็นที่น่าเสียดายหรือเกินที่เขาไม่ได้บอกตำบลแห่งที่เขาไว้ให้ชัดแจ้งนะครับเป็นไว้สร้างศาลเทพารักษ์ไว้จูล่งเลยแล้วก็ตั้งให้บุตรจูล่งทั้ง2น่ะเป็นนายทหารผู้ใหญ่ในขณะนั้นคงเบ้งได้ใช้คนถือหนังสือไปแจ้งกับพระเจ้าเราเซียนถึงความสำคัญละคือจะเข้าบุกตะลุยฮูโตให้ได้นะความว่าข้าพเจ้าจะขออาสายกฐานไปกำจัดศัตรูเสียให้อาณาประชาราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขตามซึ่งได้รับปฏิญาณจากพระเจ้าเล่าปีไว้ขอพระองค์อย่าได้ขัดขวางให้เสียประเพณีเลยนี่เราเสียนนี้คงเบ้งมีหนังสือไปกราบทูลพระเจ้าเราเสียนเช่นนี้พระเจ้าเราเสียนแจ้งหนังสือแล้วก็มีความยินดีก็ตอบไปว่าให้คงเบ้งรีบยกทัพไปเถิดคงเบ้งได้แจ้งหนังสือตอบมาดังนั้นแล้วก็แต่งตั้งให้อุยเอียนบัดนี้อุยเอียนแล้วอุยเอียนเหลืออยู่คนเดียวละนายฐานเก่าๆทั้งปวงนี่หมดแล้วล่วงโรยหมดแล้ว
เหลืออุยเอียนต้องกล่าวซ้ำทุกครั้งละว่าเป็นบุคคลที่พอขงเบ้งเห็นหน้าก็สั่งตัดหัวเลยเพราะบอกว่าเป็นคนทรยศเนี่ยก็น่าน้อยใจอยู่ละแต่บัดนี้ขงเบ้งก็ต้องให้อุยเอียนเป็นกองหน้าแต่งตั้งอุยเอียนเป็นกองหน้าแล้วก็ยกฐาน30,000ไปทางตำบลตันฉองผู้ฟังคงพอจำความได้นะครับหลังจากที่สุมาอี้ได้ชัยชนะขงเบ้งถอยกลับไปฮันตงแล้วนะสุมาอี้จะยกทัพเข้าไปบทขยี้อีกแต่ก็ถูกทัดทานเข้าไว้สุมาอี้ก็เห็นด้วยพระเจ้าโจยอยก็ได้ให้สุมาอี้เนี่ยจัดการป้องกันแนวทั้งปวงแล้วให้ป้องกันทางไหนประการใดอย่างไรนี่ให้ถูกสุมาอี้ได้กราบทูลว่าถ้าขงเบ้งจะยกทัพเข้ามาใหม่คราวนี้จะต้องเข้ามาทางตำบลตันฉองนี่นะครับแล้วความที่เราเพิ่งจบไปเมื่อกี้นี้ว่าจึงยกฐาน30,000ไปทางตำบลตันฉองนี่ไงสุมาอี้คเนการอ่านใจของเบ้งไว้ก่อนถูกก่อนเลยทีเดียวความดำเนินต่อไปว่าในขณะนั้นมาใช้ก็ได้เนื้อความไปแจ้งแก่สุมาอี้ณเมืองลกเอียงว่าบัดนี้กองทัพเมืองเสฉวนยกมาทางตำบลตันฉองแล้วนี่สุมาอี้ทราบความนี้เก่ากิจการทั้งปวงนี่กราบทูลแก่พระเจ้าโจยอยพระเจ้าโจยอยก็หาขุนนางทั้งปวงมาปรึกษากันทีเดียวโจจินขุนพลร่วมแส่อีกผู้หนึ่งเราจะสังเกตได้ขุนพลร่วมแส่ตอนนี้นี่ถ้าจะกล่าวกันลงชัดๆว่าชักจะแย่ไปตามๆกันโจหิวเก่งกาจนักหนาถูกเขาลวงไปพ่ายแพ้กลับมาตรอมใจตายโจจินนี่ออกไปประทะศึกครั้งแรกพ่ายแพ้ย่ำแย่อยู่นี่บัดนี้นี่เมื่อพระเจ้าโจยอยปรึกษาประชุมขุนนางทั้งหมดปรึกษานี่โจจินก็ทูลว่าแต่ก่อนพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าไปรักษาเมืองหลงเสนั้นก็หาความชอบใดมิได้และกระทำการเป็นโทษอยู่เป็นหลายครั้งข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้ทำการแก้ตัวก่อนครั้งนี้ข้าพเจ้าจะขออาสายกฐานไปทำการเอาชัยชนะให้จงได้และองสงนั้นเป็นคนมีฝีมือถือง้าวหนัก60 ชั่งซ่อนลูกคลุบไปได้ในเสื้อถึง3 ลูกคลุบนี่เป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่ขว้างไปถูกศัตรูถึงตายทีเดียวอันนี้โจจินพรรณนาถึงความเก่งกาจขององสงเนี่ยถือง้าวหนัก60 ชั่งซ่อนลูกคลุบไปได้ในเสื้อถึง3 ลูกทิ้งถูกฆ่าศึกได้แม่นยำนักข้าพเจ้าจะขอเอาไปเป็นทัพหน้าด้วยโจจินขุนพลร่วมแส่กราบทูลขออาสาเช่นนี้พระเจ้าโจยอยก็มีความยินดีค่อยเรียกหาตัวองสงเข้ามาหน้าที่นั่งทอดพระเนตรเห็นองสงนี่รูปร่างสูงใหญ่สูง6 ศอกนี่6 ศอกหน้าดำตาแดงพูดจาโหกหักกริยาอาการลักษณะเหมือนเสือนี่สมลักษณะทหารพระเจ้าโจยอยทอดพระเนตรเห็นจะนี้ก็ตบพระหัตถ์ทรงพระสวนชอบพระทัยแล้วก็ตรัสว่าเรามีทหารเข้มแข็งชะนี้จะกลัวอันใดแก่ขงเบ้งนี่รับฟังมาดังนี้แล้วก็พระราชทานเกราะทองและเสื้อเป็นรางวัลแล้วตั้งให้เป็นกองหน้าของโจจินก็คำนับแล้วก็ลาออกมาจัดแจงฐานทั้งปวงก็ให้เตียวคับนี่ทหารเก่าโกชุย2 นายนี่ยกไปรักษาด่านโจจินนั้นคุมทหาร15,000โดยให้องสงเป็นกองหน้ายกไปตามกำหนด
ฝ่ายกองหน้าคงเบ้งยกมาใกล้ตันฉองแล้วเอาก็ความแจ้งแก่คงเบ้งว่าบัดนี้ตำบลตันฉองเนี่ยมีค่ายตั้งสกัดอยู่ก่อกำแพงกั้นไว้ที่ปากทางลงเขื่อนคูมั่นคงคับขันนะเฮกเจียวคุมทหารมารักษาอยู่ซึ่งจะยกหักไปได้เห็นขัดสนขอให้ละทางตันฉองเสียยกทหารไปทางแปะเฉียออกไปทางเขากิสารเถิดนี่กองหน้ารายงานเข้ามาอย่างนี้นี่ไงเราเห็นความสามารถของซูมาอี้อีกแหละเนี่ยซูมาอี้ทำไว้หมดแหละให้เฮกเจียวไปรักษาก่อกำแพงกั้นไว้เลยเนี่ยทางตันฉองเพราะรู้คงเบ้งถ้าจะยกทัพอีกต้องมาทางนี้บัดนี้คงเบ้งยกมาทางนี้เจออุปสรรคเช่นนี้ทหารรายงานว่าให้ไปทางแปะเฉียออกไปทางเขากีสารนู่นคงเบ้งก็จริงว่าอันตำบลตันฉองนี้เป็นที่สำคัญใหญ่หลวงกับเกเต็งอ่ะก็เหมือนกันเป็นตำบลที่สำคัญเหมือนกันเช่นเดียวกับเกเต็งแม้ว่าเรายึดตันฉองได้แล้วก็จะทำการต่อเข้าไปเอาเมืองลกเอียงก็จะได้โดยง่ายอันจะถอยไปเดินทับทางแปะเฉียนั้นน่ะมิได้คงเบ้งสั่งตัดปัญหาอันนี้เลยแล้วก็สั่งการให้อุยเอียนยกฐานเข้าล้อมค่ายตันฉองไว้แต่อุยเอียนให้ฐานเข้าหักค่ายตันฉอง4 วัน 5 วันแล้วก็มิได้ไม่สำเร็จไม่เป็นผลเลยก็จึงให้ฐานล้อมมั่นไว้ฉะนั้นแล้วก็กลับลงมาแจ้งแก่คงเบ้งคงเบ้งก็โกรธทีเดียวก็จึงว่าตัวเป็นแม่กองหน้ายกมาทำการหวังจะตีเอาเมืองลกเอียงอีกก็แต่ตำบลตันฉองเท่านี้ยังตีมิแตกหรือที่ไหนจะทำการใหญ่หลวงสื่อไปได้เราคงเบ้งกล่าวดังนี้แล้วก็สั่งให้ฐานเอาตัวอุยเอียนไปฆ่าเสียคงเบ้งสั่งฆ่าอุยเอียนอีกแล้วกิมเสี่ยงก็ขุนนางผู้ใหญ่ผู้หนึ่งก็ได้กล่าวแก่คงเบ้งว่าแต่ข้าพเจ้ามาอยู่เป็นข้าท่านก็ช้านานแล้วยังไม่ได้ทำความชอบสิ่งใดสนองคุณท่านเลยครั้งนี้ข้าพเจ้าจะขออาสาเข้าไปเกลี้ยกล่อมเฮกเจียวให้ออกมานบนอบต่อท่านให้จงได้และซึ่งท่านจะให้ประหารชีวิตอุยเอียนเช่นนั้นข้าพเจ้าขอโทษไว้ก่อนกิมเสี่ยงขอโทษไว้ให้แก่อุยเอียนคงเบ้งก็จริงว่าซึ่งท่านมีความภักดีต่อเราเช่นนั้นน่ะก็ขอขอบใจแต่ซึ่งจะไปเกลี้ยกล่อมเฮกเจียวให้มันนบนอบต่อเรานั้นจะไปว่าประการใดกิมเสี่ยงก็จึงว่าอันเฮกเจียวกับข้าพเจ้านี้เป็นคนคุ้นเคยกันมาแต่น้อยข้าพเจ้าจะไปว่ากล่าวก็เห็นจะยินยอมหรอกคงเบ้งก็จริงว่าถ้าท่านอาสาสำเร็จครั้งนี้จะมีความชอบมากกิมเสี่ยงก็คำนับแล้วก็ลาไปเป็นว่าความในตอนนี้ก็มีอยู่ประการว่าอุยเอียนพ้นโทษประหารมาได้โดยกิมเสี่ยงเมื่อกิมเสี่ยงคำนับลาของเบ้งไปแล้วไปถึงตันฉองถึงหน้าค่ายเฮกเจียวก็ร้องบอกเข้าไปทีเดียวว่าเราชื่อกิมเสี่ยงเป็นเพื่อนรักกันกับเฮกเจียวระลึกถึงจะมาหาเฮกเจียวเปิดประตูรับเราด้วยทหารเข้าเนื้อความก็ไปบอกแกเฮกเจียวนายค่ายนายฐานใหญ่ที่ซูมาอี้คัดเลือกแล้วอย่างดีให้มารักษาตำบลตันฉองอันสำคัญเนี่ยเอาเฮกเจียวสั่งให้เปิดประตูรับกิมเสี่ยงเข้าไปต่างคนต่างก็คำนับกันและเฮกเจียวก็ถามว่าท่านมาหาเรานี้มีกิจกังวลสิ่งใดหรือกิมเสี่ยงก็บอกว่าบัดนี้ตัวข้าพเจ้าไปทำราชการอยู่ด้วย
พระเจ้าเล่าเซียนคงเบ้งรู้ว่าท่านกับข้าพเจ้าเป็นคนชอบพอกันมาแต่ก่อนก็ได้ใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทางเนี้ยก็หวังจะให้สนทนาด้วยเฮกเจียวได้ฟังดังนี้ก็รู้ทีเดียวเขาจะมาเกลี้ยกล่อมละโกรธหน้านิ่วในทันทีนั้นทีเดียวแล้วก็จริงว่าตัวท่านน่ะเป็นข้าพระเจ้าเราเซียนแต่ตัวเราเป็นข้าพระเจ้าโจยอยได้กินเบี้ยวัดผ้าปีของเจ้าด้วยกันมาบัดนี้พระเจ้าเราเซียนกับพระเจ้าโจยอยเจ้าของท่านกับเจ้าของเราก็เป็นข้าศึกกันตัวท่านกับเราต่างคนต่างก็ต้องเจ็บร้อนด้วยเจ้าของตัวถ้อยทีเป็นข้าศึกกันอยู่ซึ่งท่านจะมาเจรจาด้วยเรานั้นพูดกันไม่เต็มปากไปเถอะกลับไปเถอะว่าเท่านั้นแล้วเฮกเจียวก็ลุกหนีเดินขึ้นไปบนหอรบเสียฝ่ายทหารทั้งปวงนั้นทหารของเฮกเจียวน่ะก็ขับกิมเซียนเนี่ยให้ออกไปจากค่าย